กันทีที่ไม่มีความรักความเข้าใจความหวังดีมอบให้กับเธอไม่เคยมีเลยสักทีทลายน้ำใจจะหนีสู่สิ่งดีๆไม่ใช่ที่นี่เธอบอกอย่างนี้เธอบอกกับฉันไม่ใช่ไม่มีใครฉันก็พอเข้าใจไม่มีใครสนใจฉันยังน้ำตาจะไหลแต่แล้วที่เธอว่าเธออยากสบายใจเธอว่าเธอนั้นดีขึ้นเมื่อไหร่ก็กลับมาได้เลยฉันได้รู้จึงเลยได้รู้ถึงคุณค่าในสิ่งที่เธอปรารถนาสักเท่าไรหรือใครก็บอกกันอย่างนั้นว่าสิ่งที่เขาทำให้เธอจะกลับไปสนและคอยดึงดันเอาใจแต่ฉันก็ไม่เคยสงสัยกับสิ่งที่เขาพูดมาเมื่อเห็นด้วยตาจึงทำให้ฉันได้เข้าใจถ้าเธอต้องการไปที่ไหนก็เชิญได้เลยตา